สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกนกระดาษชำระนะครับเป็นกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วเหลือจากการใช้งานทีนี้จะนำตัวแกนกลับมาใช้งานอีกครับก็ตัวเนื้อกระดาษก็ยังดีอยู่นะครับผมก็คือดีกว่าทิ้งกันไปนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากแกนกระดาษทิชชู่ครับผม